สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับเรานะคะกับสมาคมชมดาวที่ยังคงจะนำเสนอเรื่องราวดีๆสรรหาเรื่องดีๆเกี่ยวกับดาวแต่ละดวงมามอบให้กับคุณผู้ชมเหมือนอย่างกับเธอคนนี้พี่แหม่มรู้ไหมว่าเป็นใครถ้าเป็นเธอเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงแล้วล่ะแน่นอนนะคะเธอคนนี้เป็นดาราสาวแสนสวยนิสัยดีเขียนหนังสือก็ได้ออกแบบก็ได้แถมตอนนี้เนี่ยนะคะยังเป็นนางเอกของละครฟอร์มใหญ่ยักษ์ที่กำลังฉายให้คุณผู้ชมดูอยู่ขณะนี้เรากำลังอยากจะคุยถึงเรื่องนี้อยู่พอดีเลยนะคะละครเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแล้ววันนี้นางเอกของเรื่องมาถึงที่นี่แล้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลลิตาปัญโยภาสค่ะเหมือนเดิมสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำเหมือนกันค่ะนั่นแหละที่อยากให้ยินอันนี้แหละขอบคุณมากค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องโยนไปก่อนแล้วตอบจะกลับมาใช่แหมต้องขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับสมาคมชมดาวนะคะคงจะต้องถามเพราะว่าอยากทราบมากว่า3บทบาทที่คุณหมิวได้รับในเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหนักหนาสาหัสสากันมากไหมคะสาหัสตรงที่เล่นเป็น3ตัวค่ะแล้วนิสัยไม่เหมือนกันเราก็ต้องคิดว่าคนนี้จะปั้นให้เป็นยังไงแล้วก็คนนี้ให้เป็นยังไงคนนี้ให้เป็นยังไงบทบาทหนักๆทั้งนั้นเลยแน่นอนคุณผู้ชมคะเราจะได้พูดคุยกับเบื้องหลังของละครเรื่องเจ้ากรรมนายเวรแน่นอนพร้อมกับเรื่องราวส่วนตัวแล้วก็ความเป็นตัวตนแล้วก็ความเป็นลลิตาปัญโยภาสอดใจรอช่วงหน้าสักครู่ค่ะแค่ท่านเจ้าคุณก็รู้เห็นเป็นใจกับพวกฝรั่งพ่อแม่ฉันเขาสมัยใหม่เขาไม่ถือสาเรื่องอะไรแบบนี้หรอกเชิญไปฟ้องเลยเธออยากจะเป็นคนบ้าใบ้อย่างนี้ไปตลอดใช่ไหมค่ะช่วงนี้นะคะที่จะมาพูดคุยกับคุณหมิวก็คงจะหนีไม่พ้นการพูดคุยกันถึงละครเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะคะเห็นบอกว่าตอนแรกที่เขาติดต่อมาเนี่ยลังเลเหมือนกันว่าจะรับเล่นดีหรือไม่ดีเพราะอะไรค่ะเพราะว่าเล่นเป็นคนพูดไม่ได้เป็นหูหนวกเป็นใบ้นะคะแล้วปกติเวลาเล่นละครเนี่ยเวลาคำพูดหรือเสียงมันจะช่วยในการสร้างอารมณ์หรือว่าในการที่จะบอกว่าเราตัวนั้นเนี่ยเป็นอารมณ์อะไรอารมณ์ไหนแต่นี่คือไม่มีเสียงเลยนะคะก็คือจะได้แค่ตาแล้วก็คิดอยู่แต่ก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแบบนี้นะคะมันก็เป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับละครแล้วเราเป็นนักแสดงก็น่าจะลองดูก็คิดว่าน่าจะทำได้ก็คือจะต้องเน้นสีหน้าแล้วก็ท่าทางบอกตกลงรับเล่นปุ๊บเนี่ยต้องไปเรียนภาษามือด้วยค่ะไปเรียนที่ไหนคะเรียนที่โรงเรียนเสถียรเสถียรค่ะเรียนนานไหมคะช่วงนั้นเวลาสั้นมากทำนู่นทำนี่อยู่ไปเรียนประมาณ3 วันแต่ทีนี้3 วันก็วันละประมาณ2-3 ชั่วโมงนะคะประมาณแต่ก็ได้คลุกคลีกับเด็กๆพูดถึงเรียนนานนะ2-3 ชั่วโมงต่อวันแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างคนอื่นเขาเรียนเหมือนพื้นฐานเหมือนกับเราเรียนกอไก่ขอไข่แต่ผมไม่ได้เริ่มอย่างนั้นนะคะเริ่มจากบทเลยก็คือตรงนั้นจำตรงนั้นท่านี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้ตรงนั้นก็เลยจำแค่บทเป็นฉากๆไปตอนนั้นแล้วก็พอหลังจากนั้นก็มีครูจะมาช่วยที่กองถ่ายเพราะจำเวลาทำงานจริงเพราะเวลามีหลายๆฉากติดต่อกันเนี่ยบางคำเราจำไม่ได้นะจำไม่ได้หมดต้องอยู่กับครูแล้วจะอุ่นใจต้องมีครูอยู่ด้วยพอจะจำได้ไหมคะว่าลองสาธิตให้เราดูบางคำได้ไหมคะว่าใช้ภาษามือยังไงที่ใช้บ่อยไม่แน่ใจถ้าผิดแล้วคุณครูอย่าว่าเหมือนกับว่าพอจบแล้วคุณครูเอาคืนไปด้วยนะคะไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้บางทีก็ลืมเหมือนกันน่าจะใช่แต่ว่าเรา2 คนหน้าตาสวยมากที่ฉันมาจากโรงเรียนนี้เหมือนกันชีดาวไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีแฟนละครอย่างเงี้ยแล้วก็คือเขาพูดไม่ได้เขาก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็แบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยพอจะจำได้บ้างใช่ไหมพอจะเดาๆเอาแต่ก็ดีเหมือนกันนะคะมาเล่นละครเรื่องนี้แล้วโดยบังเอิญไปเจอน้องๆบางคนที่เข้าสารก็จะมีคนขายที่เป็นใบ้ก็รู้สึกจะเคยไปคุยกับเขานิดแต่จำได้คือถ้าเกิดเราเห็นเรายังจำได้เป็นคำๆบางครั้งก็คือว่าเขาพูดอะไรแล้วรู้สึกเราก็ได้วิชาเหมือนกันดีแต่พอมาอีกบทบาทหนึ่งเห็นบอกว่าพลิก
คาแรคเตอร์อย่างแบบเปลี่ยนไปเลย กับบทของสาวเปรี้ยวก็คือรันจวนตัวของรันจวน ฮารันจวนก็จะเป็นแต่ดีที่ยังมีเสียง ค่ะ แต่มีเสียงทั้งทีก็จะเป็นนิสัยไม่ดีเลยก็จะพยายามพูดเสียงสูงๆพยายามทำแล้วเวลาเดินจะเดินสะบัดก้นบิดก็เป็นสาวเปรี้ยวก็จะเดินต่างกัน3 คนจิตติพรเป็นใบ้ก็จะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง จะเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็จะเป็นอีกอย่างจะทำตัวเล็กๆอยู่ตลอดเวลาแต่ส่วนนั้นโจนที่จะทำตัวใหญ่จะทำตัวเชิด หนักใจไหม สง่า คะกับบทของรันจวนเนี่ย ดันจวนวันแรกอะลำบากเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันยังจับไม่ได้อะ ยัง วัน ไม่ แร รู้ ก ว่า ของ ยั ละ ง ค ไงดี รนะคะ ต้องขนาดไหน มันต้องสัก ใช่ไห พักหนึ่งเหมือนตอนเป็นใบ้แรกๆก็หน้ามันยังไม่ชินอะ ค่ะ ก็ต้องใช้เวลา2-3 วัน แล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆก็จะชินขึ้นเรื่อยๆแต่รันจวนก็ยากเหมือนกันเพราะหันเหินหรือว่าตาหรือว่าการพูดการจำต้องปรับทำให้หมดอะก็เลยลำบากเหมือนกันแรกๆ อันนี้ก็คือบทบาทที่สอง ค่ะ และมีอีกบทบาทหนึ่งคือย้อนไปนะคะ สมัยพระนารายณ์กับบทบาทของทรงวาด เท้าทรงวาด เท้าทรงวาดเป็นยังไง ก็จะเป็น บ้าง ผู้หญิงไทยที่มีสง่าราศีเดิน เหิน นิ่ง แล้วก็พูดจาชัดถ้อยชัดคำแล้วก็นั่นก็เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน ก็จะเป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งแต่ที่ยากในยุคนั้นคือคำพูดนะคะ ภาษา แต่ภาษาสวยมาก ค่ะ ภาษาเรื่องนี้สวยมาก ก็รือพูดอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่ได้พูดประจำ เราไม่ชิน ทุกวั นะ เราไม่ชินนะกว่าจะเข้าปากอ่ะกว่าจะหยิบเข้าปาก เอา ให้พูด ง่ายๆไม่ น ต้องแค่พูดหรอกได้ยินยังไม่ค่อยได้ยินแล้ว นะยังแบบ ค่ะ ไม่ชิน ใช่แล้วคำบางคำไม่ทราบด้วยว่าแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เป็นภาษาของภาษาที่เราไม่ค่อยได้ยินอะนะบางทีแบบบางคำใช่ไหมคะ แล้ว ต่เรื่องเสื้อผ้า เรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัว อ๋อโหถ้าเทียบปัจจุบันเป็นคนแต่งตัวง่ายไงคะแต่ท่านคือต้องแต่งองค์ทรงคือก็สวยไม่เคยแต่งอย่างนี้มาก่อนเหมือนกันใส่ผ้าถุง แต่เวลาใส่เป็นผ้าถุงที่เขาทำสวยๆแล้วมันแคบอ่ะ ค่ะ เวลาเดินเหิน ก็จะไม่ถนัด เหมือนถูกบังคับ ค่ะ ให้ แล้วจะ เดิน มี ดู สร้อยมีกำไลมีผมตึงขึ้นไป เราเห็นภาพผมสูงมาก อันนั้นตึงค่อนข้างตึงมาก ใช้วิกต่อเยอะไหมคะ ก็ยาวประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเครื่องประดับอีก และมีฉากที่บอกว่าตกน้ำ ใช่ ยังไงคะตอนนั้นเห็นบอก ตก ว่า ทั้งผมตกทั้ง ตกทั้งตัวดีนะคะที่เอาออกว่าบางชิ้น ค่ะ ไม่งั้นเพราะเราก็ไม่ทราบเพราะใส่ผ้าถุงนี่มันก็หนักอะลงไปหนักแล้วปรากฏว่าผมเนี่ยมันดึงน้ำอะ อืม ดึงเหมือนโดนดึงผมอยู่ในน้ำ ยิ่งหนักยิ่งรั้งเข้าไปใหญ่เลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะบทนี้ค่อนข้างหนักมากๆเลย ใช่ มีตกน้ำตกท่านางเอกของดิฉันมีตกหลุมด้วย ค่ะ ตกหลุมนี่ยังไงคะ ก็เป็นเสาหลักเมืองอะค่ะที่ทำเป็นที่ถ่ายในสตูดิโออะค่ะถ่ายในสตูดิโออะถ่ายคนเดียวก็ต้องทำอารมณ์คนเดียวเพราะจริงๆไม่มีเหตุการณ์จริงให้เราเห็นเลยตรงนั้น ค่ะ ก็คือเป็นจินตนาการว่าโอเคตอนไปเห็นสถานที่ถ่ายเห็นของจริงที่พี่งัดเซตเอาไว้ตรงนั้น แล้วก็ตอนนี้ก็คือมาเป็นสตูดิโอฉะนั้นเราก็เหมือนกับเราต้องสร้างอารมณ์อะอยู่คนเดียวแล้วก็ลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราอันนั้นฉากนั้นก็ยากเหมือนกัน ไม่ใช่แค่นั้น เล่นเป็นคนท้องอีกลำบากลำบนยังไงบ้างคะกับคนท้อง คนท้องวันนั้นทุกคนหลงเหมือนลิง ทำไมอะ มันมอกด้วยไงคะ ค่ะ ในหลุมอ่ะแล้วก็ผมเผ้าแล้วทาดำทั้งตัวเลยอ่ะแล้วก็คนไม่เคยเห็นภาพอย่างนั้น คนที่อยู่ข้างหลังอ่ะเวลามองเห็นก็จะรู้สึกตลกเองกันท้องยืนออกมา แต่ว่าละครเรื่องนี้นะคะเป็นละครที่ค่อนข้างจะลึกลับ ค่ะ มีเรื่องพูดผีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตอนแสดงกลัวไหมคะ กลัวตอนแรกไม่ทราบว่าจะเป็นผีขนาด ขนาดนั้นใช่ไหม ตอนแรกนึกว่าลึกลับ แล้วก็อ่านแปดไปแล้วก็พอครึ่งหลังพอมีบทใหม่ขึ้นมาโอ้โหมีนอนอยู่ข้างๆมันมาตาสัง เริ่มมีผงมีผีเยอะขึ้น มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับเราไหมคะ ไม่ไหว้ตลอดไปไหนก็ไหว้ไปไหนก็ทำบุญอุที่ส่วนบุญกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้น แล้วโดยส่วนตัวของคุณหมิวเองเนี่ยนะคะ เชื่อเรื่องชาติภพหรือว่าบุญบาปแค่ไหนคะ บุญบาปนี่เชื่อนะคะคือเชื่อว่าถ้าเกิดทำดีสิ่งดีๆก็คงจะเข้ามา ถ้าทำไม่ดีความกังวลใจต่างๆ ก็เข้ามาอยู่แล้ว ฉะนั้นเชื่อเรื่องบุญบาปแต่เรื่องชาติภพนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอย่างไร เนอะมันลึกลับ มันยังหา ไป คำตอบไม่ได้อะมันบางทีมันลึกลับ ลึกลับไปนะ จะว่าเป็นวิทยาศาสตร์บางครั้งก็เป็นเหมือนกันนะเรื่องจิตคน ซึ่งบางทีก็เชื่อในบางอย่าง แ
แต่ว่ามันก็ยังหาคำตอบไม่ได้ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของบทบาทของคุณหมิวในละครนะคะ ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงบทบาทอื่นๆของคุณหมิวบ้างมีบางงานที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ต้องติดตามช่วงหน้าสักครู่ค่ะ Sun is shining, the weather is sweet. ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาไล่เรียงแต่ละงานแต่ละชิ้นงานของคุณหมิวที่สร้างความฮือฮาไม่แพ้กันเลยให้กับวงการนะคะ อย่างเช่นเรื่องหนังเรื่องตลก 69 ที่เรียกว่าโด่งดังฮือฮาไปถึงต่างประเทศทำให้คุณหมิวเองก็จะต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วย ค่ะ ไปที่ไหนบ้างคะ ที่แรกที่ไปรอตเทอร์ดัมนะคะเนเธอร์แลนด์ที่ไปแต่จริงๆ คุณเป็นเอกไปมาหลายประเทศกว่าหมิวเยอะเลยฉะนั้นจริงๆหมิวไปพอดีเพื่อนหมิวก็มีหนังฉายอยู่ก็เลยไปด้วยกัน แต่ว่าทางนู้นเขาไม่ได้ทราบว่านักแสดงไปก็คือครั้งนั้นไปเองไปดูหนังกับคนต่างชาติดูสิว่าเป็นยังไงลองฟังดูว่าเป็นยังไงนั่นเป็นครั้งแรก ส่วนครั้งที่สองก็คือจริงๆเขาไม่คิดว่าเราจะไปนะคะแต่ครั้งที่สองเนี่ยเขาถามมาที่ฝรั่งเศสที่เดอวิลก็ตอบว่าไปอันนี้ก็คือเป็นทางการก็คือเราไปแล้วมีการโชว์ตัวเวลาหนังจะฉายก็คือมีสัมภาษณ์กับผู้กำกับ แล้วก็คนดูพอหนังจบ คนดูก็จะมาคุยกับเรา แล้วก็มีหนังสือที่นู่นมีทีวีที่นู่นก็จะสัมภาษณ์จะเป็นงานประมาณอย่างนี้ แล้วก็ที่สุดท้ายที่ไปนี่ไปญี่ปุ่น แต่อันนี้คือไม่ใช่เป็นงานฟิล์มเฟส2 งานที่แล้วเป็นฟิล์มเฟสติวัลค่ะแต่งานสุดท้ายที่ไปนี้หนังจะฉายสิ้นปีนี้เดือนธันวานี้ที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวก็เลยเขาก็เลยเชิญเราไปเพื่อไปทำโปรโมทหนังเรื่องนี้ก็มีหนังสือมาสัมภาษณ์มีทีวีมาสัมภาษณ์คุณเป็นเอกแล้วก็หมิวด้วย เขาให้ความสนใจกับหนังไทยแค่ไหนคะ ก็ที่ไปทุกที่มากนะคะ ค่ะ เรียกว่าหนังเอเชียเลยก็แล้วกันอย่างตอนทั้งหมดหลาย ๆ ที่ที่ไปเขาให้ความสนใจหมด แล้วก็เรื่องราวของหนัง โดยเฉพาะที่สุดท้ายที่ไปญี่ปุ่นนี้ชอบ69 มากชอบเรื่องนี้มาก เหมือนกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่สามารถสอดแทรกความเป็นประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมเรื่องอะไรต่างๆนานา แล้วก็การดำเนินเรื่องโดยใช้ผู้หญิงคนเดียว คนเดียว ดำเนินรื่องแล้วโหดขนาดนั้นเขาชอบคนโหด ชอบเลือก ชอบค่ะชอบแล้ว เห็นบอกว่ามีหนังสือด้วยที่ทางญี่ปุ่น มา ทำ สัมภา ให้ ษณ์ อ๋อค่ะหนังสือนั้นค่ะสำหรับหนังใช่ทำให้ ทำเป็นสำหรับหนังเรื่องตลก 69 เลยนะคะ ใช่ อย่างนี้ ใช่ค่ะ ในข้างในก็คงจะเป็นเรื่องราวของหนังแต่เป็นภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ออก เป็น หมือกัน เขาชอบมากเลยก็ถึงทำออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็ทำแจก ว่าหนังจะฉายสิ้นปี มีมง นี้ มีมวย งง เรื่องงงเองนะคะนี่อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่ทั้งเล่มนี้เป็นเรื่องทั้งนี้ทั้งเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย ค่ะ นะคะ มีเรื่องเดียวเลย ตอนที่จะหนี เดินทาง จะหนีอันนี้เราได้ชม เราไปชมด้วยนะ น้องมีโอกาสได้ชมยังคะ ได้ชม เรียบร้อยไปแอบดู ตอนนี้เป็นวิดีโอแล้ว หนังดีทีเดียว อันนั้นก็เป็นเรื่องของหนัง ค่ะ ที่สร้างความฮือฮานะคะ แล้วก็ยังมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นการถ่ายรูปที่สร้างความฮือฮาไม่แพ้กันเลย นี่เล่มนี้เดี๋ยวจะให้ดู DNA อันนี้นะคะพอเห็นแล้วคนเขาตกใจฮือฮามากว่าเป็นใคร จำไม่ได้ เล่าไม่ได้ เล่าที่มาสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ ค่ะก็มีพี่จากหนังสือเนี้ยนัดเจอกันนัดทานข้าวกัน ค่ะ แล้วก็ นี่คือภาพข้างใน แล้วก็มีกระเมียนหยิบรูปตัวอย่างว่าจะทำประมาณนี้มาให้ดู มีตัวอย่างมาให้ดูก่อน มีตัวอย่างประมาณนี้ ปรากฏเห็นแล้วถูกใจเลย เป็นแบบเนี้ยดำๆตอนแรกเขาคงคิดว่าหมิวไม่กล้า แต่ว่า เขาเองเขาก็ไม่กล้าจะเอามาให้ดูเหมือนกันใช่ไหม ไม่กล้าค่ะเพราะเขาคิดว่า ไม่ใช่แต่ว่าหมิวเป็นคนชอบทำงานประเภทนี้อยู่แล้วถ้างานที่มีคอนเซปต์ถ่ายแบบ หรือมีเรื่องราวให้คิด แล้วพอดีอย่างเดือนก่อนที่จะเป็นฤดูไหนหนังสือนะคะ ก็จะทำงานกับพี่เกดลัคนาวิรุณานนท์ซึ่ง
ซึ่งจะคุยเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยทำงานถ่ายรูปทำเอ็กซิบิชันมีคอนเซปต์มีเรื่องราวกัน แล้วทำแบบนี้ชอบอยู่แล้วก็เลยทำ ก็คือมีเรื่องราวมีที่มาที่ไป ค่ะ แต่อยากจะถามนิดนึงนะคะเผื่อคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าสีที่เขาใช้ทาเนี่ย ทา เป็นสี จงๆ อะไร เป็นสีดำ ทุกคนถามค่ะ เป็นสีดำสำหรับทาผิวเพราะส่วน มี มา ค ก นถาม ว่า ไหม ใช้ คะหลังจาก ใช้คอมไม่ใช่ก็คงใช้แต่งเล็กน้อยแต่จริงๆคือทาสีดำ ใช้สีนะคะเรา เป็น รา สีสำหรับแต่งหน้า เรามีตัวอย่าง นะคะ ให้คุณหมิวได้สาธิตให้เราได้ชมกันว่าใช้อะไรยังไง จริง ๆ แล้วเวลามีหนังสือพอหนังสือเล่มนี้ออกนะคะหลาย ๆ คนที่ยืนดูดิฉันก็ได้ยินเขาถามกันนะว่าใช้อะไรทำคอมหรือเปล่าถ่านหรือเปล่า นี่อะคะเนี่ยออกมาสีเหมือนที่ แต่ว่าต้องทา ไม่ว่าที่ขัดรองเท้าให้ ทากี่ วันนั้นที่ ครั้ ทาง ทาก็ทาไปเรื่อยๆค่ะจน จนกว่าจะดำ เนียน เอาดำเลย นะ นะ ดำเนียนนะคะ ใช้เวลาแต่งอยู่นานไหมคะในวันที่ถ่ายแฟชั่น ประมาณ2-3 ชั่วโมงอะค่ะก็กว่าจะเนียน โอ้โห พอทาเสร็จแล้วไม่ได้ทาแค่สีนะ เอาสเปรย์เงาน้อง ค่ะ ลงเงาด้วย จะได้ดูมันๆ ให้ดูมันๆน้องลองดูเห็นไหมคือไม่ใช่แบบทาดำๆลงอย่างเดียว จะได้ดูเนียนด้วยใช่ไหมคะ ทาเฉพาะหน้าถึงแค่นี้ไหมคะหมิว ถึงนี่เลยค่ะ เพราะว่ามีข้างใน มีข้างในเดี๋ยว ค่ะ เปิด ข้าง ให้ดู ในเนี่ยจะเสื้อจะเป็นรูๆใช่ไหมคะจะเห็นเนื้อสีดำตรงแถวสะโพกค่ะมีข้างใน อันนี้ยังไม่ใช่ นี่นะ นะคะ แล้วก็มีอีกอัน อ๋อนี่ไงเป็นอันนั้นไม่ใช่ลายเสื้อเหรอคะเป็นรูของเสื้อเหรอคะ เนื้อดำข้างใน ดิฉันนึกว่าเป็นลายเสื้อเป็นเสื้อลายจุดๆ ไม่ค่ะดำข้างในค่ะข้างใน โอ๊ย ดำ ตาย หม ละ ดค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อเกาะอกข้างในอันนี้ดำ อืม ข้างในก็ดำ ล้างออกยากไหมคะหมิวคะ ก็สักพักมันตำซอกอะค่ะแค่ตำซอกแต่ล้างออกง่ายไม่ได้ยากมาก ก็ใช้ออยล์ล้างปกติ ค่ะ นะคะ ขวดสเปรย์เป็นยังไงเอ่ย เราเห็น ก็เป็นปกติ เป็นแว็กซ์นะคะค ค่ะ ล้ายๆเป็นแบบลงเงา แต่เวลาคนเห็นแล้วเขาเชื่อไหมคะว่าเป็นหมิว คนตกใจนะคะ เรายิ่งตกใจเลยอุ๊ยอเล็กเวกอย่า บอกว่าทำอะไรอะอะไรแล้วแต่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนอะแต่ถ้า คุณแม่ล่ะคุณแม่เห็น โอ้คุณแม่ตอนนี้ชินชากับชีวิตหมิวมากแล้วหมิวจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ ตอนแรกที่เห็นรูปนี้ล่ะ มันดำขนาดนี้เลยเหรอ บอกว่าดำจริง แม่งงแม่แมวงงเลย ไม่ได้แปลก อันนี้ไม่ใช่งานที่คุณหมิวทำแล้วแปลกเป็นครั้งแรกจริง ๆ เนี่ยเคยทำ กว่านี้อีกเหรอคะ มากกว่านี้คือเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วหลายประเภทเช่นเดียวกัน อย่างข้างโน้นนะคะ ข้างโน้นที่จะเข้ามาด้านน้องก่อนหน้านี้ยังทำอันนี้อีกเนี่ยทำมาแล้วทั้งตัว ค่ะ อันนี้ประมาณ4 ปีที่แล้วโดยประมาณนะคะ4 ปีที่แล้ว ค่ะ ก็คือทำเอ็กซิบิชันกับพี่เกดคุณลัคนาเนี่ยที่ทำฤดูไหนเนี่ยคิดกันว่าจะทำเรื่องอะไร ค่ะ แล้วเรื่องของอันนี้นี่เราตั้งชื่อกันไว้ว่าควายจมปลัก ควายจมปลักมีเขาด้วยนะคะดิฉันอาจจะเห็นไม่ ควายจ คุณ ม ผู้ช ป ม ลัก คง เหมื นี่ อน นะคะ กำลังหม เป็น ก เงาๆ มุ่นอยู่กับอะไรบางอย่าง มันจมควายจมปลักอยู่นั่นก็ทาดำเหมือนกัน จะดูไม่เป็นหมิวเลยเนาะ ดูไม่รู้ เหอนก็วันปีใหม่พี่เกดเอารูปไปให้ที่บ้านนะคะแล้วแม่เห็นแม่บอกไม่ใช่ลูกฉันนี่ไม่ใช่ลูกชายไม่ได้ แม่รับไม่ได้ตอนนั้น นอกจากรูปควายจมปลักนี้แล้วนะคะ ยังมีคอนเซปต์อะไรอีกบ้างที่ของหมิวได้ทำ ก็มีพอเป็นควายจมปลักอันนี้เป็นมันเหมือนเป็นอิสรภาพนะคะ ค่ะ อันนี้ทำคอมอันนี้ก็ถ่ายในสตูดิโอแหละค่ะแต่งเหมือนเป็นนกเป็นสีผมเผิมให้ดูความรู้สึกเหมือนแบบบินได้อะอยู่บนอากาศเป็นอิสระ อันนี้งานเดียวกันกับควายจมปลัก ชุดเดียวกัน ชุดเดียวกันค่ะเป็นงาน ก็คือเรียกได้ว่าเป็นงานที่มีคอนเซ็ปต์ ค่ะ แล้วด้านบนล่ะคะด้านบน ค่ะ เป็น แล้วก็อันนี้ก็เรื่องของอีฟแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้อนมาก พี่เก๋กับวิวก็เลยประมาณว่าเป็นละลาย อันนี้เป็นน้ำผึ้งลงทั้งตัวเลยน้ำผึ้งเหนียวเลยแล้วก็ถ่ายกัน เลิศ ทำงานกันเละทุกงานนะคะ ชอบเลยเธอะเละ แล้วก็เอาสีอะไรมาลง ๆอันนั้นเป็นน้ำผึ้ง จริงๆแล้วเอาน้ำผึ้งมา ล ละ เลย มิน่า ละลาย เราก็ได้ดูเป็นแบบ ละลายหยด ถ่ายนานไหมคะ2 รูปนี้ ถ่ายประมาณน่าจะ2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้มั้งคะถ้าเกิน2 ชั่วโมงมดจะขึ้นนะคะ มดจะมา มดจะมานะคะหามไปทั้ง เหนี ตั ยว ว เล เลย ย ค่ะนั้นเหนียว อันนี้ก็เป็นภาพสำหรับงาน ค่ะ งานโชว์ exhibition งานโชว์นะคะ ค่ะ คราวนี้ก็มาถึงงานหนังสือฤดูไหน ฤดูไหน นะคะ เราก็ได้เห็นไปแล้ว จะได้มีงานหนังสือออกมาให้เราได้ดูกันอีกไหมคะ ตอนนี้ก็คุยกับพี่เกดที่ทำงานร่วมกันสำหรับฤดูไหนอยู่ว่าเริ่มคิดถึงเหมือนกันนะคะคือต่างคนต่างแยกไปทำภารกิจทำงานหรือว่าละครก็ปิดกล้องแล้ว ก็ช่วงนี้มันจะเป็นเวลาที่มีเป็นตัวเองมาก ก็คงคิดไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าอยากจะทำต่อเนื่องจากฤดูไหนด้วย เพราะว่า
จะได้มีเงินที่จะไปทำบุญอีก ทำกิจกรรมอื่นๆ ค่ะ เพราะว่านอกจากงานที่คุณหมิวทำไปนะคะ สตางค์ที่ได้ไปส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังเอาไปร่วมทำกิจกรรม รู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรม ART อันนี้ย่อมาจากอะไร อันนี้ ART นี่อีกกิจกรรมหนึ่งไม่เกี่ยวกับฤดูไหน อ๋ ค่ะ อค่ะ ฤดูไหนนี่ของมูลนิธิเด็ก จะประมาณว่าทำให้เด็กโดยเฉพาะ แต่ทีนี้เราก็ให้เงินส่วนหนึ่งกับหมู่บ้านเด็กไปแล้ว และอีกส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้ทำทุนสำหรับทำอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะไม่ทราบว่าจะเป็นหนังสือหรือเป็นอะไรบางอย่าง ยังไม่ได้ระบุ โครงการอื่นๆ ค่ะจะเป็นโครงการอื่น ซึ่งจะได้หาเงินมาเพื่อที่จะไปอีก แต่ว่า ART นี่คือของคุณนกกรกนกค่ะ อันนี้เขาตั้งขึ้นมาแล้วเราไปแค่ช่วยเขาเท่านั้นเองทำงาน หรือว่ามีแฟนโชว์หรือมีอะไรก็ช่วยเขาไปด้วยเท่านั้นเองอันนั้นเป็นของหมาจรจัดหมาข้างถนน ก็เป็นแค่หารายได้ช่วยกับเหลือสุนัขที่เป็นสุนัขจรจัด นะคะแล้วอย่าง ART นี่จริงๆแล้วย่อมาจากอะไรคะ Animal Rescue Team ค่ะ อ๋อ Animal Rescue Team จะเป็นทีม ที่จะมาช่วยเหลือสัตว์ ค่ะใครก็ได้มาช่วยกันหาเงิน แล้วก็มีไปทำหมันหมาที่มีจำนวนมากๆบางทีที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้จำนวนน้อยลงหมาจะได้ไม่ออกมาตายหรอก แต่ว่าตอนนี้คุณสมัครก็เริ่มที่จะทำหมันสุนัขบ้างแล้วนะ แต่จริงๆมีหลายโครงการนะ ค่ะ ของหมานี่ก็มีหลายที่เหมือนกัน ซึ่งก็ ใช่ ดีช่วยๆกันช่วยๆ เน กัน อะ หลายๆที่ ก็คงจะถ้า ค่ะ เกิด ใคร สนใจ ใกล้ตรงไหนใครรู้จักกับใครก็ไปตรงนั้นเลย ติดต่อได้ ค่ะ นะคะ สำหรับทางด้านงานด้านอินทีเรียบ้างที่ได้ไปร่ำเรียนมา ตอนนี้ได้ใช้บ้างไหมคะ อินทีเรียค่ะก็บ้างนะคะในช่วงถ่ายละครนี้ไม่ค่อยว่างเลย ก็มีแต่งช่วยพี่ใหญ่อมาตย์ก็ดูบ้านก็คือคุยกันเรื่องสีเสืออะไรต่ออะไรเสร็จ แล้วก็ที่เป็นรูปเป็นร่างอะห้องน้ำบ้านเขาอะแน่ๆ เห็นแล้วเป็นยังไง ห้อ สวยไหม ห้อง คะ น้ำเป็นไงคะข้างล่างสีชมพู ค่ะ นะ ชมพู แล้วข้างบนเป็นฟ้า ข้างบนเป็นสี เลย ฟ้า น่ารักมาก เป็น มาก ใบไม้ เพลินเลยสิสนุก เพลิ เล่นสีกันเพลิน น่ารัก เลย มากแล้วเป็นอิฐแบบอิฐเล็กๆๆๆๆ เป็นโมเสกเล็กๆเขามีไปถ่ายวงถ่ายแบบ ดิฉันไปถ่ายมาดิฉันเห็น อ๋อคุณเป็นมาแล้วเหรอคะ ดิฉันไปซื้อเซอร์เวย์มาเรียบร้อย แล้วอนาคตคิดว่าหมิวจะเปิดบริษัทอินทีเรียไหมคะหรือว่ายังไง ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ยิ่งช่วงนี้กิจการคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับอาชีพทางด้านนั้น แต่ตอนนี้เราโชคดีที่เราสามารถเลือกได้เราเป็นอิสระของเราอยู่ แต่สักวันหนึ่งอาจจะมีร้านหรือว่าดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ของเราเองหรือขายของแฮนด์เมดอะไรเงี้ยนะน่ารักง่ายๆอ่ะน่าจะไปเรื่อยๆอย่างนั้นอยากมีเหมือนกัน นะคะ เราเชื่อนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ว่างานไหนที่เธอจะทำหรือว่างานไหนที่เธอคิดจะเริ่มต้นเนี่ยนะคะ คิดว่าทุกๆ คนคงจะคอยเป็นกำลังใจให้กับเธอแน่นอน ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามเรื่องราวส่วนตัวของคนชื่อลลิตาปัญโยภาสกัน แล้วเรามาดูกันว่าหมิวติดอะไรขาดไม่ได้เลยสักครู่ค่ะ เรานะคะไปทราบมาว่าคุณหมิวเนี่ยนะคะมีของที่ขาดไม่ได้หรือเรียกง่าย ๆ ว่าติดอยู่หลายอย่างมากอย่างแรกนั่นก็คือย่าม เพราะอะไรถึงติดย่ามคะ ย่ามกระเป๋าเหรอ ใช่ ก็มันใส่ของได้หลายอย่างเข้าไปไหนมัน มีอะไรก็ถมลงไป ใช่ ใน ใช่ นั้น ย่าม อ้วนๆหน่อย มีอยู่กี่ใบคะทั้งหมด ก็มีหลายใบเหมือนกันคือซื้อเองด้วยแล้วพอเพื่อนๆทราบว่าชอบย่าม ก็จะซื้อย่ามมาฝากเดี๋ยวคนนั้นตะกร้า เดี๋ยวคนนี้ย่ามก็มาละ แล้วมันใช้ทนไหมคะ ก็ทนนะคะย่ามอ่ะ เพราะบางทีมันทำจากพวกวัสดุธรรมชาติมากเลยเชือก สมมุติว่าแต่บางอย่างถ้าเกิดหูเส้นเล็ก ๆ จะขาดง่ายต้องไม่ใช้ของหนัก แต่บิวเป็นคนบ้าสมบัติ ทุกอย่างใส่มันก็เลยจะหนักตรงหูก็เลยจะต้องทำให้แข็งแรงหน่อย เป็นปกตินะเรื่องจะย่ามหรือกระเป๋าก็แล้ว แต่ถ้าใบเล็กมันก็จะใส่ของได้แบบ น้อย เหมือนมีของน้อยไง ใช่ แต่พอใบใหญ่ขึ้นปุ๊บมีของเยอะทันที ขึ้นมาทันที เนาะไม่รู้มันจำเป็นอะไรต้องยัดลงไปให้มันได้ในใบนั้น ใช่ อะ ใช่ เห็นบอกนอกจากย่ามนะคะ ก็ยังมีคอลเลกชันอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผีเสื้อด้วย ชอบผีเสื้อ เพิ่งจะเร็วๆนี้เพิ่งจะสังเกตว่า ทุกอย่างเป็นผีเสื้อหมดเลยอะ ที่ ค่ะ ซื้อผ่านมา ค่ะแล้วก็ดูจากตั้งแต่หนังสือตอนนั้นที่มีไปทำเฮนน่าอยู่ตรงนี้ก็เป็นรูปผีเสื้อนั่นก็คือประมาณเนี่ยเป็นปีมาแล้วนะคะ แล้วก่อนหน้านั้นเมื่อ2 วันที่แล้ว
ก็มีจานสีก็เป็นผีเสื้อแล้วก็มีเครื่องประดับเนี่ยเป็นผีเสื้อเยอะมาก ทำไมถึงชอบอะไรเกี่ยวกับผีเสื้อ ไม่ทราบเหมือนกันคือตอนแรกคือซื้อไปซื้อมาแล้วมาเห็นว่ามันเยอะอะค่ะคือแบบอย่างเมื่อก่อนเคยเล่นสัตว์3 อย่างจะทราบว่าตัวเองชอบอะไร3 อย่างแต่ไม่มีผีเสื้อในจำนวนสัตว์3 อย่างเลยอะ ไม่ค่ะแต่ไปมาสิ่งที่เราเห็นปรากฏอาจจะเป็นเพราะว่ารูป รูปร่างมัน ค่ะ หรือ รูปร่าง รูปทรง ค่ะ นะ แล้วก็บินแล้วสีสวยอ่ะสวยก็ขนาดเนี้ย DNA หนังสือก็ยังมีผีเสื้อก็ไปเจอเขาอีกเป็นผีเสื้อมาติดอยู่ตรงนี้ คือเจอแต่ผีเสื้อช่วงนี้คือเหมือนมีผีเสื้อเข้ามาเยอะ ก็เลยกลาย มาก เป็นคอลเลกชันอย่างมีพวกประเภทที่มีก็เป็นแหวนมีกระเป๋า ค่ะ มี ค่ะ อะไรแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบ ต่างๆ เครื่องประดับก็จะเป็น เห็นบอกว่าจริงๆ แล้วผีเสื้อนี่ก็มีสัญลักษณ์ของตัวเองว่าสื่อถึงความหมาย ไปอ่านหนังสือเจอค่ะว่าเขาบอกว่าฝรั่งบอกว่าผีเสื้อนี่เป็นสัญลักษณ์ของความสุขพอยิ่งไปเจอปุ๊บโอ้โหใช่เลยโอ้โหผีเสื้อ มีเหมือนด้าน ย้อ โน้นนะคะจะมี นี่นะคะ ข้าวของที่ อ๋อ ที่เป็นคอลเลก เราให้คุณ คอลเลกชัน ดูไว้ คุณหมิวนะคะ จะเป็นย่าม อัน แล้ว นี้ ก็ ใกล้ มี เคียง ประมาณนี้ ก็ประมาณ หรือเปล่าคะ นี้ อ่า อันนี้ของทีมไปหามาใช่ไห ทีมงานหามา ประมาณ นะคะแล้วก็จะมีกระเป๋ากระเป๋าธรรมดาธรรมชาติแต่เป็นมีผีเสื้อ อ๋อ ผีเสื้อปักลงไปในนั้น อืม มีแหวน มีแห ค่ะ วนผีเสื้อคุณหมิวก็มีแหวนผีเสื้อ มีไหมคะของคุณหมิว มีไหมคะมีแหวน แล้วก็มี ผีเสื้ อันนี้เป็น สร้อย จี้ ที่ใส่คออะไรเงี้ย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สมาคมชมดาวให้คุณหมิวไว้เก็บเป็นคอลเลกชัน ให้ไว้เลยนะคะ อีกชุดหนึ่ง อ๋อ เพิ่ ข ม อบคุณ เพิ่ม ค่ะ เติมนะคะมอบให้ทั้งหมดเลยค่ะ ให้ไว้เลย เท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะคุณหมิวจะเป็นคนที่แต่งตัวง่าย อืม ๆ เวลาอยู่หน้ากล้องบางทีเราอาจจะเห็นว่าอูแต่งตัวเต็มที่แต่งตัวสวยงาม แล้วเวลาจริง ๆ แล้วแต่งตัวยังไงอะคะ อย่างนี้ อย่างที่เห็น เลย เลย ใช่ไหม คะ อย่างนี้เลย ค่ะประมาณอย่างเงี้ย สบายๆ ก็มีหลาย ๆ อย่างมันแล้วแต่ช่วงของ โอกาส ชีวิตเหมือนกันนะคะว่าช่วงชีวิตนั้นทำอะไร อย่างช่วงนี้พอถ่ายละครแล้วช่วงนี้หมิวก็ไม่ได้ไปกองถ่ายอ่ะไม่ได้ไปออกงานอะไร สมมติว่างานประจำก็คือไปกองถ่ายเดี๋ยวเอาเสื้อออกแล้วไปใส่เสื้อเขาแล้ว ใส่เสื้อของเขา ค่ะก็แต่งตัวง่ายๆอย่างเงี้ยทุกวัน มีหลายคนนะคะถามมาว่าอยากรู้จังเลยว่าคุณหมิวส่วนใหญ่แล้วไปช้อปปิ้งที่ไหน ซื้อของที่ไหนแหล่งซื้อของคือแถวไหน ช่วงนี้ก็คงเป็นข้าวสารนะคะ อืม ก็พอนานๆครั้งมีเวลาก็ไปเดินเล่นแถวนั้น เพราะว่านอกจากมีร้านอาหารแล้ว มีของให้ซื้อก็ยังมีงานของเด็กๆที่เขาทำงานวาดรูปอย่างเงี้ยขายเดินมีงานแฮนด์เมดหรือว่าเสื้อผ้าบางทีเป็นถักๆเป็นอะไร เดินดูก็เพลินแล้วมีอาหารให้ทาน บรรยากาศแบบนั้นนะหนูชอบ ง่าย ก็เป็นอันว่าคล้ายๆกับชีวิตสบายๆแต่งตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องแพง ต้องมียี่ห้อ ต้องมี ต้องอะไรอย่างเงี้ย ยี่ห้อ ก็แล้วแต่งงานอ่ะแล้วแต่งาน แล้วแต่ความเหมาะสม ค่ะแล้วแต่ความเหมาะสม ค่ะ แล้วก็ให้เกียรติสถานที่กับงานนั้นๆ ในแต่ละครั้งว่าคุณแม่จะคอยดูแลเรื่องอย่างเงี้ยว่าโอเคไปงานนี้ก็ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะนั้นแต่ถ้าวันที่เป็นตัวเองจะเป็นอย่างนี้ย ทราบว่าจริง ๆ แล้วมันมีจุดเปลี่ยนเหมือนกันที่ทำให้เราหันมาแต่งตัวแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ จริงๆ ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ พวกย่ามเนี่ยจริงๆของตัวเองเนี่ยจะมีตั้งแต่เด็กๆเลยอะย่ามเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เมื่อก่อนคือคุณแม่นี่จะเป็นนักแสดงรุ่นหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนนี้นักแสดงเวลาออกจากนอกบ้านต้องแต่งตัวสวยฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยออกจากบ้านเนี้ยกางเกงขงเกงขาดนี่คุณแม่ไม่ให้ใส่ อะไรอะเมื่อก่อนนะคะ ไม่อนุญาต ย่ามเยิมเมื่อก่อนวิวมีเขาควายมีเสื้อยกเยอะๆครึ่งเงินอะไรไม่แบบ มีทุกแบบ มีทุกแบบแม่ผมโอ้ยเอาแล้วลูกยังไงเนี่ยไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ แล้วต้องไปกับคุณแม่ด้วยนะ ค่ะแม่เขาไม่ค่อยอย่างนั้น แต่ในปัจจุบันนี้แม่ก็เข้าใจแล้วคืออาจจะเป็นเพราะว่าวันหนึงผ่านมาโอเค แล้วก็ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงทำงานพวกเดินแฟชั่นโชว์ช่วงนั้นอยู่กับการถ่ายแบบแฟชั่นโชว์มากเราก็ไปโรงแรมเยอะก็ต้องแต่งตัว ค่ะ เพื่อจะไปทำงาน ให้มันเข้ากับสถานที่ เข้ากับสถานที่ของถึงที่ใช้เราอยู่กับของเหล่านั้นน่ะ ค่ะ มันก็กิเลสตัณหามันก็อยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงที่ไปเรียนเมืองนอกปีแรกเนี่ย เป็นโรงเรียนที่แต่งตัวจัดมากคือทุกคนเนี่ยแต่งตัวแล้วเวลาพรีเซนต์งานคือโรงเรียนจะต้องใส่สูทจะต้องแบบเป็นทางการจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวและโรงเรียนนี่คืออยู่ถนนช้อปปิ้งเลยตอนนั้นโเค ออกไป ช่วงนั้น ปั๊บเจอเลย เจอเลยช่วงนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิต แต่พอมาระยะหนึ่งมันก็ค้นหาตัวเองอยู่ว่าจริง ๆ แล้วเราชอบอะไรกันแน่อยู่กับยังไงแล้วมีความสุขอ่ะไม่ใช่อยู่กับของเรานั้นจริงๆ มันได้ลองมา ะ แล้วด้วยนะ ได้ลอง มันไปแล้วทำมาแล้วทุกอย่าง แล้วก็เราก็คิดว่าคงไม่ใช่จริงๆเมื่อก่อนก็คือเป็นแบบนี้แล้วก็ไปงั้นมาลองดูลองหลายๆอย่างจนมาอยู่อังกฤษปีที่2เนี่ยนะคะ
ก็โอ้ยมันปีแรกที่ใส่ส้นสูงตลอดไม่รู้ใส่ได้ยังไงทั้งปี สูงสวยต้องแต่งตัวสวยทุกวันไงแล้วทุกคนก็แต่งตัวให้สนุกสนานแต่ว่าปวดหลังมาก แล้วก็ทรมานใส่ได้ยังไงเป็นปีขนาดนั้น ก็มาค้นพบโอเคผ้าใบเนี่ยใส่ง่ายสุดกับบ้านเราก็รองเท้าแตะอย่างเงี้ยสมมติไปกองของเมืองไทยก็สบายดี แต่ทีนี้แต่งสวยก็ได้เพราะว่าช่วงเวลาเราต้องออกงานเราอาชีพนี้ เข้าใจว่าจะต้องแต่งสวย มันก็ต้องมีบ้าง มันก็สวยก็ทำได้ทุกอย่างแต่ว่าถ้าวันที่มาเป็นตัวเองจริงๆ ก็จะขอให้ง่าย แล้วก็ในช่วงที่มาทำหนังสือช่วงที่อยู่คนเดียว แล้วจะต้องทำงานช่วยมูลนิธิต่างๆ เรามีความรู้สึกว่าเงินตรงนั้นมันมีค่ามากเลยนะสำหรับคนหลายๆคนสำหรับชีวิตที่ยังมีค่าต่อๆไปเยอะ ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นเราเอาตรงนั้นแล้วเอามาแบ่งช่วยกันโปะๆ จัดสรรไป ช่วยกันตรงนี้ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเราก็อยู่ได้มีความสุขหาทางที่อยู่ได้มีความสุขก็ได้แล้วก็เพื่อนฝูงมีคบเพื่อนฝูงหลายอย่างนะคะตั้งแต่ไหนจนไหนไม่อยากแบ่งคนว่ามีกี่ชั้นมันไม่มี แต่ว่าคนบางคนที่เขาประสบปัญหาในช่วงเศรษฐกิจแย่ใน2 ปีนี้เราเห็นไงแล้วเราใช้ไม่ลงอ่ะ เห็นเยอะด้วยแล้วชัด เราใช้ไม่ลงเรารู้สึกว่าคนที่เขาลำบากเราก็โอกาสไม่มีนี่มีอีกเยอะฉะนั้นจะเป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้ยากอะไรก็คืออยู่อย่างเงี้ยอยู่ได้หลายๆอย่างในหลาย ๆ ที่อยู่ให้ตัวเองสบาย ปรับได้ ได้ และทุกวันนี้คุณแม่ยอมรับในการแต่งตัวแบบนี้ไหม โอ้ย คะ มีอยู่วันหนึ่งบอกแม่อยากถือย่ามมั่งจังแล้วแต่แม่เข้าใจแม่จะใช้เวลาบางอย่างคือเขาเป็นห่วงเราด้วยในลุคที่คนอื่นเวลาไปสมๆเขาอยู่กระเซิร์กเซิงนะคะผมเผิมไม่ค่อยหวีอย่างเงี้ยแม่คนอื่นเห็นเขาคงนึกถึงคนอื่นเวลาเห็นนักแสดงเขาอยากเห็นสวยๆไงเขาก็มีจุดประสงค์ที่ดีในการห่วงลูกห่วงอาชีพของเรา แต่ในเมื่อวันหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าคนก็คงจะเข้าใจนะว่านี่คือตัวเองเราเป็นอย่างนี้เราคงไม่อยากที่จะแต่งหน้าทุกวันในการที่จะออกไปไหนอ่ะเราอยู่กับตรงนี้มาแบบเยอะแล้วเราคงอยากที่จะเป็นสบายๆบ้าง แต่ถ้าไปงานวันไหนที่ทราบว่าจะไปงานโอเคแต่งวันนั้นจะแต่งให้ดีๆดูดี แล้วก็มีเรื่องของอาหารการกินสำหรับหมิวเองทราบว่ามีอาหารจานโปรด ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ทำมาฝากเลย ค่ะ ใส่ปิ่นโตมาเลยวันนี้ ส่วนใหญ่แล้วที่โปรดก็จะมีผัดไทย ค่ะ แล้วก็จะมีลาบ ค่ะ ลาบนี่แบบ ลาบ นะ นี่ของจริงเหรอ ลาบเต้าหู้ แล้วก็มียำวุ้นเส้นไหมคะ นั่นสุกี้ป่ะ สุกี้แห้ง สุกี้ค่ะก๋วยจั๊บ อู้ คงต้องขอย้อนกลับไปถามนะคะว่า จุดเริ่มต้นที่หันมาทานมังสวิรัติเพราะว่าอะไร ก็มีหลายจุดด้วยกันอีกเหมือนกันนะคือบางทีในช่วงเวลานั้นๆนี่เป็นมังสวิรัติที่ไม่ทันเนื้อสัตว์เลยประมาณ2 ปีกว่าๆได้มั้ง2-3 ปีประมาณนี้แต่ก่อนหน้านั้นมันมีระยะเวลาในการเลิกสัตว์แต่ละอย่างก็ไม่ทันเนื้อวัวก่อน แล้วก็หมูหยุดหมูแล้วก็มาเป็นไก่แล้วก็มาเป็นเป็ดแล้วก็มาเป็นทะเลอย่างเดียว คือเลิกทีละอย่างเพราะว่าอยากถามตัวเองว่าจริง ๆแล้ว ไม่ต้องทานเนื้อสัตว์ก็สามารถอยู่ได้อยู่ได้นี่ไงอยู่ได้ทำงานได้ทำอะไรได้ทั้งหลายอย่าง คือช่วงนั้นมีเพื่อนนะคะมีเพื่อนที่เป็นทานเจก็มีแล้วก็เป็นมังสวิรัติก็มี ตั้งแต่ช่วงที่ไปต่างประเทศแต่ปีแรก พอกลับมาช่วงนั้นน่ะเลิกทานหมูแล้วแต่เหตุผลก็คือเราไปจากการซึมจากเขาเวลาเขาคุยและเราไปเห็นรายการทีวีตอนที่เขากำลังฆ่าหมูแล้วครั้งหนึ่งเคยเห็นกับตาที่เขาเชือดคอไก่แล้วไก่วิ่งคอหลุดไปแล้ววิ่งดีอยู่แล้วเราเป็นความรู้สึกว่าช่วงทรมานในช่วงนั้นของสัตว์ก็คงเหมือนกับเราเวลาเราเห็นเวลาเราต้องจะถูกฆ่า เรารู้สึกว่าเราทรมานจะตายอย่างเงี้ยความเจ็บปวดแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่ต้องทานก็ได้ก็เลยค่อยๆเลิกทีละอย่างไม่ใช่ว่าเลิกทีเดียว เลิกไปเลย ค่ะเพราะเลิกทีเดียวถ้าเกิดก็ยากเหมือนกัน ร่างกายมันอาจจะรับไม่ได้นะ นะคะ คะ แล้วอย่างนี้สะดวกไหมคะกับการที่เราจะต้องออกไปทำงานข้างนอก นี่ถ้าขาดคุณแม่ชีวิต คุณแม่ต้อง าจไม่รอด ทำใส่ ใส่ปิ่นโตไว้ให้ ใส่ ใส่ ที่ กล่อง กล่อง ไว้ให้ค่ะใช่เพราะคุณแม่ทานด้วย แล้วบางทีมีเอาไปแจกเพื่อนในกองถ่ายด้วย พวกเราก็ได้รับส่วนบุญไปด้วย 2 ปีที่ทานมานี่รู้สึกว่ามันมีผลอะไรกับร่างกายเราไหมคะ ผอมลงค่ะผอมลงแล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ตรวจเลือดก็เข้มข้นกว่าเดิมอีก เพราะว่าผลของร่างกาย2 ปีนี้ก็ดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราไม่ได้ขาดสารอาหารตัว ทาน ใด ครบเพราะคุณแม่จะเป็นคนโหวันนี้ต้องทานน้ำอันนี้ทานอันนี้ คุณแม่จะเป็นคนเสาะแสวงหาทุกอย่าง
ถ้าขาดแล้วแย่เลยอ่ะขาดเขาอะนะคะ ค่ะ เขาจะดูแลตรงนี้ ก็เลยไม่มีขาดสารอาหารอะไรเลย ครบทุกหมวดทุกหมู่ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือ ผลของเรื่องราวดีๆ ของคนคุณภาพในวงการบันเทิงที่นำเสนอสิ่งดีๆมาให้เรานะคะ แล้วก็ยังได้แง่คิดดีๆ มาฝากเรากันด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมนั่งฟังเราพูดคุยกันตลอดทั้งรายการมาตั้งแต่ต้นจนจบนี้นะคะ ก็คงจะเห็นได้ว่านี่คือชีวิต นี่คือความคิดและก็เป็นตัวตนจริง ๆ ของผู้หญิงที่ชื่อว่าลลิตาปัญโยภาสวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมิวมากที่มาพูดคุยกับสมาคมชมดาวนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณชุดพิธีกรแล้วก็ชุดแขกรับเชิญนะคะ จากร้านแอคโทนแล้วก็ผ้าสวยๆจากอัลทราโมดาพร้อมกับเครื่องประดับจากร้านธินกรค่ะ วันพุธหน้าค่ะ เรามาพบกันใหม่ในเวลานี้ 4:20 นาที คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในจักรวาลอันไกลโพ้นคือยังมีโลกไม่กลมกลมต้นเหตุแห่งความคืนคมและสุขสมประจำวันมีสิ่งต่างๆในชีวิตกลุ่มคนมากมายอยู่รวมกันและหนึ่งคนในพวกนั้นคือสมาคมชมดาว เข้าไปทั่ว